ณระดับความสูงกว่า 3,600 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลบนเทือกเขาแอนดิสที่อากาศเบาบางที่นี่มีกรุงลาปัสเมืองหลวงฝ่ายบริหารที่ตั้งอยู่สูงที่สุดในโลกหนึ่งในเมืองของประเทศโบลิเวียที่พื้นที่มีลักษณะคล้ายกับแอ่งกระทะขนาดยักษ์ลาปัสคือพื้นที่ที่มนุษย์ใช้ทั้งนวัตกรรมและความเชื่อเพื่อเอาชนะข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์และอคติทางชาติพันธุ์มีความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นที่ถูกขีดเส้นแบ่งด้วยระดับความสูงไปจนถึงระบบสัญจรลอยฟ้าที่ทันสมัยที่สุดแต่ในขณะที่เมืองกำลังพุ่งทะยานสู่อนาคตภัยคุกคามจากยอดเขาที่รายล้อมก็กำลังคลืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบมาร่วมติดตามความเป็นไปของมหานครที่ท้าทายแรงโน้มถ่วงแห่งนี้พร้อมๆกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับหากมองลงมาจากท้องฟ้าลาปัสจะมีลักษณะคล้ายกับชามหลุมลึกที่ถูกกัดเซาะโดยแม่น้ำโซกิยาปูมานานตั้งแต่สมัยโบราณขณะที่โบลิเวียมีเมืองชูเกรเป็นเมืองหลวงตามรัฐธรรมนูญแต่ลาปัสมหานครแห่งประเทศโบลิเวียแห่งนี้ก็เป็นศูนย์กลางการบริหารการเมืองและเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศเป็นบ้านของประชากรหลายล้านคนที่มีการผสมผสานอย่างแยกไม่ออกระหว่างวิถีชีวิตของคนเมืองยุคใหม่และรากเหง้าของชาวพื้นเมืองสิ่งที่ทำให้ภูมิศาสตร์ของเมืองนี้มีความลึกซึ้งและซับซ้อนอย่างยิ่งคือการที่ความสูงกลายเป็นตัวกำหนดชนชั้นอย่างชัดเจนตามปกติแล้วผู้ที่มีฐานะมักจะครอบครองพื้นที่บนยอดเขาเพื่อชมทิวทัศน์แต่สำหรับที่นี่ก้นแอ่งกระทะซึ่งอยู่ต่ำลงไปและมีสภาพภูมิอากาศที่อบอุ่นกว่ารวมถึงมีปริมาณออกซิเจนที่หนาแน่นกว่ากลับกลายเป็นที่ตั้งของย่านคนรวยและกลุ่มผู้มีอำนาจทางเศรษฐกิจในขณะที่บ้านเรือนอิฐสีส้มเปลือยเปล่าของกลุ่มชนชั้นแรงงานและผู้ที่มีรายได้น้อยจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปตามความลาดชันของหุบเขาทอดยาวไปจนถึงขอบแอ่งด้านบนซึ่งเชื่อมต่อกับเมืองพี่น้องอย่างเอลอันโตที่ระดับความสูงกว่า 4,000 เมตรที่ซึ่งอากาศหนาวเหน็บและเบาบางกว่ามากสภาพภูมิประเทศที่สูงชันทำให้ลาปัสเผชิญกับปัญหาการจราจรที่ติดขัดไร้ระเบียบและเต็มไปด้วยมลพิษทางเสียงท่ามกลางความวุ่นวายนี้ได้เกิดเซบรัสเดลาปัสหรือแก๊งม้าลายขึ้นซึ่งเป็นโครงการที่เริ่มมาตั้งแต่ปี 2001 คือเยาวชนกลุ่มเสี่ยงที่เคยถูกสังคมทอดทิ้งกลุ่มเปราะบางและรวมไปถึงอดีตผู้ติดยาเสพติดและเด็กเร่ร่อนได้รับโอกาสที่ 2 ในการสวมชุดมาสคอตม้าลายออกมาเต้นรำและสร้างรอยยิ้มเพื่อจัดระเบียบการข้ามถนนเปลี่ยนท้องถนนที่ตึงเครียดให้เป็นห้องเรียนแห่งพลเมืองและมอบอาชีพพร้อมความภูมิใจให้แก่พวกเขาความหนาวเย็นและความเร่งรีบยังคงหล่อหลอมวัฒนธรรมสตรีทฟู้ดอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวเมืองเพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายในช่วงเช้าตรู่ผู้คนจะแวะซื้ออาปิกอนปาสเตลซึ่งอาปิคือเครื่องดื่มร้อนเนื้อเข้มข้นที่ทำจากข้าวโพดสีม่วงต้มกับเครื่องเทศอย่างอบเชยและการพลูทานคู่กับปาสเตลที่เป็นพายชีสทอดกรอบโรยน้ำตาลไอซิ่งแต่หากสายขึ้นมาหน่อยซันเตย่าพายอบยัดไส้เนื้อและน้ำซุปรสกลมกล่อมก็เป็นเมนูบังคับที่ต้องรีบหาทานก่อนเวลา 10 โมงครึ่งก่อนที่ร้านจะปิดตัวลงบนท้องถนนยังสามารถพบกับเมนูประวัติศาสตร์อย่างแซนด์วิชเดโซลาซึ่งแซนด์วิชนี้ประกอบไปด้วยเนื้อขาหมูอบหั่นบางๆโปะด้วยเอสคาเบเชหรือผักดองน้ำส้มสายชูหนังหมูกรอบและซอสพริกถั่วลิสงรสจัดจ้านเมนูนี้ถูกคิดค้นและขายโดยหญิงชาวพื้นเมืองหรือโชลาซึ่งแสดงให้เห็นถึงรากฐานทางวัฒนธรรมอาหารที่ผูกพันกับกลุ่มสตรีชนเผ่าอย่างลึกซึ้งร่องรอยของอดีตยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างเงียบๆท่ามกลางความวุ่นวายหากเดินลัดเลาะไปตามถนนคาเยเคเอนตรอกยุคอาณานิคมที่ปูด้วยหินกรวดจะพบกับพิพิธภัณฑ์อาคารสีสันสดใสและเรื่องเล่าลี้ลับของอดีตทาสชาวแอฟริกันถนนสายนี้เชื่อมโยงไปสู่งานสถาปัตยกรรมชิ้นเอกอย่างบาซิลิกาเซนต์ฟรานซิสที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ก่อนจะพังทลายจากหิมะและสร้างใหม่จนแล้วเสร็จในปี 1784 สถานที่แห่งนี้ช่างฝีมือพื้นเมืองได้แอบสลักลวดลายงู
มังกรนกเขตร้อนและพืชพันธุ์ท้องถิ่นซ่อนไว้ในศิลปะแบบบาโรกเป็นการต่อสู้ขัดขืนแบบเงียบๆที่ผสานความเชื่อดั้งเดิมเข้ากับศาสนาคริสต์ได้อย่างลงตัวเมื่อถนนที่คดเคี้ยวไม่สามารถตอบโจทย์การเติบโตของเมืองได้อีกต่อไปลาปาสจึงสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ด้วยการเปิดตัวมิเตเลเฟเรดิโกในปี 2014 ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะแบบเคเบิลคาร์ที่ครอบคลุมและยาวที่สุดในโลกออกแบบและก่อสร้างโดยบริษัทดับเบิลเมียการาเวนต้าโดยระบบขนส่งนี้มีระยะทางรวมกันทุกสายยาวกว่า30กิโลเมตรและสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง 300,000 คนต่อวันนวัตกรรมนี้สร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างมากโดยเชื่อมต่อก้นแอ่งกระทะอันมั่งคั่งของลาปัสขึ้นสู่ยอดเขาสูงของเอลอันโตก้าวข้ามความต่างระดับถึงกว่า800เมตรด้วยค่าโดยสารเพียง3บริเวโนหรือไม่ถึงครึ่งดอลลาร์สหรัฐทำให้ประชากรทุกชนชั้นสามารถเข้าถึงได้กระเช้าลอยฟ้านี้ทลายกำแพงความเหลื่อมล้ำทางภูมิศาสตร์ช่วยให้ผู้คนบนเขาประหยัดเวลาเดินทางระบบนี้ยังใช้พลังงานไฟฟ้า 100% โดยพึ่งพาโรงไฟฟ้าพลังน้ำและมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนตู้โดยสารทุกตู้เพื่อจ่ายไฟให้ระบบรักษาความปลอดภัย Wi-Fi และไฟส่องสว่างช่วยลดมลพิษในอากาศได้อย่างเป็นรูปธรรมเมื่อกระเช้าลอยฟ้าพาผู้คนทะยานขึ้นมาถึงเมืองเอลอันโตจะได้พบกับภาพสะท้อนความมั่งคั่งใหม่ของชาวไอมาราผ่านสถาปัตยกรรมที่เรียกว่าโชเลตอาคารเหล่านี้เป็นผลงานอันโดดเด่นของเฟรดดี้มามานีโดดเด่นด้วยสีสันฉูดฉาดและลวดลายเรขาคณิตแบบแอนดิสโบราณเป็นการประกาศศักดาและอัตลักษณ์ของชนชั้นใหม่ที่ก้าวข้ามผ่านอดีตแห่งการถูกกดขี่ภายใต้ความก้าวหน้าล้ำยุคจิตวิญญาณแบบดั้งเดิมยังคงอย่างรากลึกก่อนการก่อสร้างอาคารสมัยใหม่หรือโชเลตสุดล้ำชาวเมืองยังคงต้องพึ่งพาตลาดแม่มดตลาดลี้ลับทางการเมืองที่บริหารโดยยาติรีหรือหมอผีพื้นเมืองที่นี่มีการขายเครื่องรางยาเสน่ห์และตัวอ่อนลามะตากแห้งซึ่งชาวโบลิเวียจะนำไปฝังไว้ใต้ฐานรากของอาคารสร้างใหม่โดยให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเพื่อเป็นบรรณาการแก่ปาชมามาหรือพระแม่ธรณีแลกกับความคุ้มครองในตลาดยังมีรูปปั้นเทพเจ้าเอเกโกเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและโชคลาภของชาวแอนดิสโบราณซึ่งมีลักษณะเป็นชายร่างท้วมแบกข้าวของเครื่องใช้จำลองชิ้นจิ๋วไว้เต็มตัวชาวเมืองเชื่อว่าหากนำของจิ๋วที่ปรารถนาไปห้อยไว้ที่ตัวเอเกโกและถวายบุหรี่หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันอังคารและวันศุกร์สิ่งที่ปรารถนาจะกลายเป็นความจริงแม้มนุษย์จะสามารถประนีประนอมกับอุปสรรคทางภูมิศาสตร์และกฎเกณฑ์ทางสังคมได้สำเร็จแต่ว่าความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดและสร้างผลกระทบระยะยาวกำลังเกิดขึ้นบนยอดเขาที่โอบล้อมเมืองนี้เอาไว้ห่างออกไปไม่ไกลคือยอดเขาชากันตายาซึ่งในอดีตนั้นเคยเป็นที่ตั้งของสกีรีสอร์ทที่เคยสูงที่สุดในโลกเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 1939 โดยอาศัยทานน้ำแข็งที่มีอายุถึง 18,000 ปีในวันนี้ตำนานนั้นได้สูญสลายไปแล้วข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เชิงลึกเผยให้เห็นว่าภาวะโลกร้อนและการเร่งปฏิกิริยาของปรากฏการณ์เอลนีโญเป็นหนึ่งในสาเหตุที่หยุดเวลาทานน้ำแข็งแห่งนี้ดร.เอสสัน รามิเรสนักวิทยาศาสตร์ผู้ติดตามทานน้ำแข็งนี้มาตั้งแต่ปี 1991 เคยคาดการณ์ว่ามันจะละลายหมดในปี 2015 แต่ธรรมชาติกลับโหดร้ายและรวดเร็วกว่านั้นทานน้ำแข็งชากันตายาได้ละลายหายไปอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ต้นปี 2009 ซึ่งเร็วกว่ากำหนดถึง 6 ปีทิ้งไว้เพียงซากอาคารสกีรีสอร์ทที่กลายเป็นเมืองร้างบนเนินหินแห้งแล้งการตายของชากันตายาไม่ใช่แค่การสูญเสียสถานที่ท่องเที่ยวแต่มันคือสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าของผลกระทบที่จะเกิดกับระบบนิเวศทั้งระนาบโดมิโนตัวต่อไปที่กำลังจะล้มคือทานน้ำแข็งตูนิคอนโดริรีซึ่งเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงทางน้ำของประชากรกว่า 2 ล้านคนในลาปัสและเอลอันโตในช่วงฤดูแล้งประชากรเหล่านี้พึ่งพาน้ำดื่มน้ำใช้จากทานน้ำแข็งตูนิคอนโดริรีซึ่งอยู่ระหว่าง27% ถึง 61% ต่อปีวิกฤตนี้ยังลุกลามไปสู่วิกฤตพลังงานระดับภูมิภาคโครงสร้างพื้นฐานของประเทศในแถบเทือกเขาแอนดิสต้องพึ่งพากระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำที่เกิดจากการละลายของทานน้ำแข็งและแหล่งน้ำรวมแล้วสูงถึงกว่า50%การหดตัวของทานน้ำแข็งจึงหมายถึงการนับถอยหลังสู่การขาดแคลนทั้งน้ำและไฟฟ้าเพื่อเตรียมรับมือกับอนาคตอันมืดมน
นักวิทยาศาสตร์กำลังเร่งทำงานแข่งกับเวลาโดยมีการเจาะลึกลงไปศึกษาแกนน้ำแข็งโบราณที่ยอดเขาอิลลิมานีมาหลายปีอย่างต่อเนื่องเพื่อเรียนรู้รูปแบบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอดีตโดยหวังว่าจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้เพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึงในปัจจุบันรัฐบาลโบลิเวียและองค์กรระหว่างประเทศได้เริ่มโครงการพัฒนาระบบกักเก็บน้ำและสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำแห่งใหม่บนที่สูงเพื่อลดการพึ่งพาน้ำจากทานน้ำแข็งโดยตรงและป้องกันไม่ให้วิกฤตการขาดแคลนน้ำจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในระยะยาว